การให้นำไปสู่ความสุขสวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับวันนี้ขอชวนทุกท่านมาคุยกันเรื่องธรรมะง่ายๆแต่ลึกซึ้งมากเป็นธรรมข้อแรกที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเสมอนั่นคือคำว่าทานหลายคนคิดว่าทานคือการให้ของแต่ในความหมายของพระพุทธศาสนาทานคือการฝึกใจให้กว้างฝึกใจให้คลายจากความยึดถือและที่น่าสนใจคือพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราให้เพราะอยากได้บุญอย่างเดียวแต่สอนให้ดูผลที่เกิดขึ้นที่ใจของเราในปัจจุบันขณะ 1. ทานคือการลดความเห็นแก่ตัวลองสังเกตใจตัวเองดูนะครับเวลาที่เราหวงเวลาไม่อยากให้เวลาไม่อยากแบ่งใจจะเป็นอย่างไรส่วนมากใจจะตึงเครียดกลัวเสียกลัวขาดนี่คือสภาพของใจที่ถูกความเห็นแก่ตัวครอบงำพระพุทธเจ้าตรัสว่าความตระหนี่เป็นเครื่องเศร้าหมองของจิตการให้จึงไม่ใช่เรื่องของทรัพย์อย่างเดียวแต่คือการฝึกปล่อยวางความเป็นศูนย์กลางของตัวเองทุกครั้งที่เราให้เรากำลังบอกใจกับตัวเองว่าเราไม่จำเป็นต้องได้ทุกอย่างไว้กับตัวและทันทีที่ใจคลายความสุขบางอย่างจะเกิดขึ้นโดยไม่ต้องรอผลบุญในชาติหน้า 2. ทำไมการให้จึงทำให้มีความสุขความสุขจากการให้ไม่ใช่ความสุขจากการเสพแต่เป็นความสุขจากการไม่ถูกครอบงำด้วยความอยากลองนึกถึงตอนที่เราให้ใครด้วยใจเต็มๆไม่หวังคำชมไม่หวังผลตอบแทนหลังจากนั้นใจจะเบาโล่งและอิ่มพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าจิตที่หลุดจากความตระหนี่ย่อมเป็นจิตที่ผ่องใสเพราะความทุกข์จำนวนมากในชีวิตเกิดจากคำว่าของฉันยิ่งยึดยิ่งหวงใจก็ยิ่งแคบแต่การให้คือการขยายพื้นที่ของใจใจที่กว้างย่อมรองรับความสุขได้มากกว่าใจที่คับแคบ 3. ทานกับความสัมพันธ์ที่ดีทานไม่ได้จำกัดแค่การให้เงินหรือสิ่งของแต่รวมถึงการให้เวลาให้ความเข้าใจให้การรับฟังและให้อภัยลองคิดดูนะครับความสัมพันธ์ที่ดีเกิดจากการเอาหรือการให้เมื่อเราให้ด้วยใจจริงอีกฝ่ายจะรู้สึกได้ไม่ใช่แค่รู้ว่าได้อะไรแต่รู้ว่าเขามีค่าในสายตาเราพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าทานเป็นเครื่องผูกใจคนไม่ใช่ผูกด้วยผลประโยชน์แต่ผูกด้วยเมตตาและความจริงใจคนที่ฝึกให้เป็นจะพบว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนย่อมมีมิตรมีผู้เกื้อกูลเพราะใจของเขาเป็นที่สบายสำหรับคนรอบข้าง 4. ให้แบบไหนจึงได้ผลจริงหัวใจของทานไม่ได้อยู่ที่มูลค่าแต่อยู่ที่เจตนาพระพุทธเจ้าตรัสว่าเจตนาเป็นกรรมถ้าให้ด้วยใจฝืนให้แล้วเสียดายผลก็จำกัดอยู่แค่นั้นแต่ถ้าให้ด้วยใจเบิกบานรู้ตัวว่ากำลังฝึกละความยึดความตระหนี่ผลจะย้อนกลับมาที่ใจเราทันทีเริ่มง่ายๆให้ในสิ่งที่ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนให้สม่ำเสมอมากน้อยไม่สำคัญให้พร้อมสติรู้ทันใจตัวเองขณะให้ทานที่ประกอบด้วยสติจะค่อยๆเปลี่ยนนิสัยใจคอของเราอย่างลึกซึ้ง 5. ทานคือก้าวแรกของการพัฒนาจิตในพระพุทธศาสนาทานศีลภาวนาไม่ใช่เรียงลำดับแบบบังเอิญถ้าใจยังคับแคบการรักษาศีลจะยากและการทำสมาธิจะอึดอัดแต่คนที่ให้เป็นใจจะอ่อนโยนพร้อมต่อการฝึกขั้นต่อไปพระพุทธเจ้าจึงทรงเริ่มการสอนเสมอด้วยการชวนให้ฝึกให้ดังนั้นวันนี้ถ้าจะเริ่มต้นปฏิบัติธรรมไม่จำเป็นต้องเริ่มจากเรื่องยากเริ่มจากการให้เล็กๆในชีวิตประจำวันให้ด้วยสติให้ด้วยใจที่รู้ตัวแล้วลองสังเกตดูว่าใจเราสบายขึ้นหรือไม่ความสัมพันธ์ดีขึ้นหรือไม่ความทุกข์จากความอยากลดลงหรือไม่ถ้าเห็นผลด้วยตัวเองศรัทธาจะไม่ใช่ความเชื่อแต่จะกลายเป็นความรู้จากประสบการณ์ตรงขอให้ทุกท่านมีความสุขจากการให้และค่อยๆเดินไปสู่เป้าหมายแห่งความพ้นทุกข์ตามแนวทางของพระพุทธเจ้าขอทุกท่านเจริญในธรรมครับสาธุ